วันนี้นะคะพบกับน้องกิฟอีกแล้วสำหรับรายการไปกับกิฟวันนี้น้องกิฟอยู่ที่รู้ไหมคะว่าที่ไหนถ้าไม่รู้น้องกิฟจะเฉลยให้นั่นก็คือเรือพระร่วงนะคะเทียนทะเล26พระราม2นั่นเองค่ะพบกับรถแห่อีกแล้วสายจวนใครที่พร้อมจะมาอย่าลืมมาที่เทียนทะเล26ก็มีศิลปินรับเชิญ2 ท่านออยแสงสินแล้วก็กระต่ายพันนิพาค่ะส่วนรถแห่2 คันนั่นก็คือเป็ดน้อยมิวสิกนะคะแล้วก็จอฟ้อนสมหมายซาวนะคะส่วนแบ็กอัพของเรานะคะวันนี้ก็คือยักษ์ขาวพนมซาวขอนแก่นมาแบ็กอัพให้ค่ะบรรยากาศงานนะคะเดี๋ยวรอแดดมันหลบอีกสักนิดนะคะก็จะได้เห็นผู้คนมากมายแล้วก็คอนเสิร์ตอันยิ่งใหญ่อลังการก็พบกับน้องกิฟได้ในงานนี้นะคะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับบรรยากาศของงานกันเลยไปเลย สุดยอดการพิธีครับผมวันนี้ผมคือต้องมากันเลยนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาเริ่มงานแล้วนะคะซึ่งวันนี้ก็สนุกสนาน FC รถแห่ FC ศิลปินทั้ง2 ท่านนะคะและวันนี้นะคะพบกับศิลปินรับเชิญนะคะนั่นก็คือบอสนะคะซึ่งเป็นศิลปินรับเชิญของออยแสงสิงห์นะคะวันนี้สนุกสนานกันเต็มที่กับชาวรถแห่คลิปต่อไปอย่าลืมติดตามน้องกิฟและพบกันใหม่กับน้องกิฟ